หลายคนที่มีความฝันแต่ก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะทำฝันนั้นให้กลายเป็นจริงได้สักครั้งในชีวิตคำพูดทรงพลังคำที่พาให้เราออกมานั่งผิงไฟอยู่ตรงนี้จนได้ค่ำคืนใต้เงาของฟูจิจะมีสักกี่ครั้งที่คนเราตั้งใจทำอะไรให้ตัวเองจริงๆสักทีฟูจิซังเป็นความฝันหนึ่งที่เราอยากไปเห็นกับตาตัวเองสักครั้งและยูรุแคมป์อนิเมะเด็กผู้หญิงญี่ปุ่นตัวเล็กๆที่ออกแคมป์รอบภูเขาไฟฟูจิเป็นอีกหนึ่งจุดประกายที่ทำให้เราอยากออกเดินทางแคมป์ตามรอยสักครั้งแต่ไม่ว่าจะยังไงทุกการเริ่มต้นมันยุ่งยากเสมอแหละเพราะสิ่งที่มีอยู่ในการเริ่มต้นมันคือความว่างเปล่าเราต้องปลุกใจตัวเองดังๆด้วยคำว่าสักครั้งในชีวิตจากเชียงใหม่สู่โอซาก้าเราเดินทางออกจากบ้านมาไกล 3,000 กว่ากิโลและรู้สึกว่าเราห่างไกลคำว่าครั้งแรกมาซะนานครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้นั่งรถไฟเร็วชินคันเซ็นครั้งแรกที่ได้เห็นคุณฟูจิครั้งแรกที่ได้เห็นดอกซากุระบานที่โตเกียวสักครั้งศาลเจ้าเมจิในป่าเขียวชอุ่มกลางกรุงโตเกียวแมวตัวอ้วนที่ทำให้เราต้องมนต์สะกดสีสันค่ำคืนที่โอโมอิเดะใจกลางชินจูกุสี่แยกชิบุย่าความมีชีวิตชีวาแห่งเมืองโตเกียวเรามาถึงคาวากุจิโกะด้วยรถจิมนี่แคมเปอร์คาร์การผจญภัยขับรถในญี่ปุ่นครั้งแรกที่ทำเอาใจเราเต้นแรงสุดๆฮัลโหลฟูจิความงดงามที่เราต้องขยี้ตาแล้วขยี้อีกหยิกแก้มแล้วบอกตัวเองว่ามันไม่ใช่ความฝันอีกต่อไปขอยืนมองดูคุณอยู่แบบนี้สูดหายใจลึกๆชาร์จพลังก่อนออกเดินทางมุ่งหน้าไปจุดหมายคืนนี้ต่อไป
ถึงแล้วสินะอาซากิริแคมป์เบสช่วงกลางคืนอากาศชักเย็นขึ้นเรื่อยๆและเสบียงของเราในคืนนี้ก็มีไม่กี่อย่างท่ามกลางป่าเขาในค่ำคืนต่างแดนเราขอแค่ได้ขยับตัวมานั่งใกล้ๆกองไฟเสียงป่าค่อยๆกล่อมให้ใจสงบกองไฟเล็กๆที่ไม่ได้ให้แค่ความอบอุ่นแต่มันให้ความรู้สึกว่าเรามีที่เล็กๆให้สำหรับพักใจเช้านี้ฝนปรอยอากาศเย็นหมอกหนาไม่มีวี่แววของคุณฟูจิเป็นเช้าวันที่3ที่เราตื่นขึ้นมาในสถานที่ต่างแดนสถานที่ที่ไม่มีแม้แต่ภาษาไทยหลากผู้คนหลายเต็นท์ที่ไม่จำเป็นต้องพูดภาษาเดียวกันแต่เรามีจุดหมายเดียวกันก็คือความสงบลานกลางเต็นท์ที่เขียวชอุ่มไปทั่วสะกิดตอบให้เราอยากออกเดินเล่นสำรวจบนพื้นที่ราบสูงอาซากิริเมืองฟูจิโนมิยะที่นี่ดอกซากุระกำลังเบ่งบานเต็มที่ทำให้เราได้มีเวลาสัมผัสดอกซากุระญี่ปุ่นแบบเต็มอิ่มจริงๆสักทีเราเดินมาเจอตู้กดเนื้อเป็นเนื้อม้าซาซิมิที่คนญี่ปุ่นเขาเรียกว่าบาซาชิเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกันใส่แบงค์ 1,000 ทอน 50 เยนเอาไปลองเปิดประสบการณ์ที่แคมป์ใหม่คืนนี้เลยละกันน้ำตกชิราอิโตะเป็นน้ำตกที่ไหลมาจากหิมะที่ละลายจากภูเขาไฟฟูจิกลายเป็นม่านน้ำตกขนาดใหญ่เหมือนว่าเรากำลังยืนมองภาพวาดงานศิลปะที่ธรรมชาติสร้างขึ้นก่อนที่จะไปตั้งแคมป์เราตั้งใจไว้ว่าจะแวะที่นี่ก่อนการ์ตูนเลย์แบ็กแคมป์หรือที่รู้จักกันในชื่อยูรูแคมป์ที่นี่เป็นที่ที่รินเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆขี่จักรยานลอดอุโมงค์ก้าวข้ามความกลัวที่
ที่นี่เป็นจุดเริ่มต้นในการแคมป์คนเดียวครั้งแรกของเธอ และก็ยังเป็นจุดประกายความฝันเล็กๆของเราด้วยเหมือนกัน เมื่อเดือนก่อนเรื่องราวยังเป็นแค่ภาพฝัน แต่วันนี้ตัวเรามายืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ ริมทะเลสาบโมโตสุ จุดนี้สินะที่เป็นภาพภูเขาไฟฟูจิที่อยู่บนแบงค์พันเยนของญี่ปุ่น พอเราได้มายืนอยู่ตรงจุดเดียวกันกับความฝัน วันนี้อาจจะไม่เห็นฟูจิที่ยิ่งใหญ่ แต่ความทรงจำเรื่องราวในวันนี้ของเราจริงกว่าทุกภาพที่เคยฝันไว้เลยล่ะ เราแวะเช็คอินกลางเต็นท์ที่นี่ด้านหน้าของจริงเหมือนในการ์ตูนเป๊ะ จะว่าไปที่นี่น่ะไม่ใช่แค่ที่เช็คอินธรรมดานะ แต่เราว่ามันเป็นเหมือนการเดินเข้าไปในโลกของยูรูแคมป์จริงๆ ของน่ารักจากการ์ตูนมีอยู่เต็มไปหมด แต่โมเมนต์ที่เราชอบสะสมและอินมากในช่วงเนี้ยเราขอแค่เป็นความรู้สึกอบอุ่นแบบนี้ก็พอแล้วล่ะ เราถือโอกาสนั่งพักกินมื้อเที่ยงในร้าน เราสั่งฮอตโตะเป็นหม้อไฟฮอตพอตอาหารท้องถิ่นที่มีเส้นคล้ายอูด้งแบบหนาในซุปมิโซะร้อนๆข้นๆสดแล้วช่วยแก้หนาวได้ดีเลยล่ะ เรานั่งมองวิวดอกซากุระเพลินๆผ่านหน้าต่างร้านอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะแวะซื้อฟืนหน้าร้านและออกไปตั้งแคมป์จริงๆสักที จิมนี่คันน้อยของเราที่ริมทะเลสาบโมโตสุ ดูเหมือนลมกำลังหอบสายฝนพัดพามาทางนี้ อากาศค่อยๆเย็นลงจนสัมผัสได้จากปลายนิ้วที่เริ่มชา ถึงจะเหนื่อยแต่ก็ไม่ยอมแพ้ต่อความหนาว เลยเดินออกไปหาเก็บลูกสนเพื่อใช้เป็นเชื้อเพลิงก่อกองไฟคืนนี้ เราไม่ได้ตั้งใจที่จะตามรอยการ์ตูนเป๊ะอะไรขนาดนั้นหรอกนะ แต่ก็คงเป็นเพราะสถานการณ์แบบนี้ด้วยแหละ มันผลักเราให้ทำแบบเดียวกับที่รินทำเลย ต่อให้รู้ว่าน่าจะแห้ง ต่อให้รู้ว่าจะเหม็นควันแต่ก็ต้องยอมให้ความอุ่นนี้จริงๆ คำพูดของรินเราเข้าใจเธอแล้วนะ เหลือบมองหาฟูจิ แต่ก็ยังขี้อายอยู่หลังเมฆหนา แต่ก็ได้เวลาเปิดเบียร์และลิ้มลองบาซาชิ แล้วปล่อยให้ค่ำคืนนี้เป็นไปของมันอย่างเรียบง่าย
เป็นช่วงเวลาเงียบๆไม่ยุ่งกับใครและไม่มีใครยุ่งเกี่ยวได้อ่านหนังสืออยู่กับความอบอุ่นน้อยๆกลับได้ชาร์จพลังมากกว่าในวันที่เราทำอะไรมากมายถึงฟูจิจะหลบอยู่หลังหมอกแต่แค่เราได้มาอยู่ตรงนี้และได้รู้ว่าคุณอยู่ตรงนั้นมันก็เพียงพอแล้วค่ำคืนที่ไม่สมบูรณ์แบบแต่อุ่นใจฝนตกหนักลมแรงตีเต็นท์ตลอดทั้งคืนจนนอนไม่ค่อยหลับทุกอย่างเปียกปอนและหนาวจนมือชาเราพยายามเก็บเต็นท์แต่ก็เก็บไม่ได้เลยตัดสินใจเดินไปขอความช่วยเหลือจากเต็นท์ข้างๆในที่สุดเราก็เก็บเต็นท์กันจนเสร็จขอบคุณพวกคุณมากๆเราหวังว่าฟ้าจะเปิดให้พวกคุณได้เห็นฟูจิแทนเรานะส่วนทางนี้ก็คงต้องค่อยๆขับรถฝ่าสายฝนกลับเข้าเมืองโตเกียวเราจอดรถแวะชมทะเลสาบยามานากะเป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาทะเลสาบทั้ง5ที่อยู่รอบภูเขาไฟฟูจิและยังเป็นจุดชมวิวที่ใกล้ภูเขาไฟฟูจิมากที่สุดแต่วันนี้ฟ้าครึ้มจนมองอะไรแทบไม่เห็นแค่มองดูแค่อยู่ตรงนี้นี่คือความจริงที่เราควรอยู่กับมันอยู่เป็นเพื่อนซีกับความสงบและยอมรับในความไม่แน่นอนเรานั่งรถไฟกลับไปเกียวโตในเช้าของอีกวันอยู่ๆคุณฟูจิก็ออกมาส่งยิ้มและบอกลาเราในวันสุดท้ายบันทึกการเดินทางคนเดียวโตเกียว5 วัน 4 คืนบันทึกความทรงจำในช่วงวัย30ของเราที่ชีวิตยังคงเรียนรู้ไม่จบสิ้นเราต่างมีโตเกียวที่แตกต่างกันออกไปขณะที่กระเป๋าตังค์แบนลงแต่ก็หนักขึ้นด้วยความทรงจำและประสบการณ์ชีวิตต่างแดนที่สดใหม่ประสบการณ์ในแต่ละช่วงวัยที่เราไม่อาจย้อนกลับไปอายุเท่าเดิมได้อีกครั้งสิ่งที่สำคัญมากกว่าเงินคือ
คือเวลาที่ได้ใช้ชีวิต ถ้าคุณมีความฝันบางครั้งไม่ต้องรอให้พร้อมแค่ลองก้าวออกไปขอบคุณที่ร่วมบันทึกความทรงจำไปด้วยกันเราหวังว่าการเดินทางของคุณจะเริ่มต้นในไม่ช้านี้นะ